สวัสดีครับอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์แนะนำตัวพร้อมทั้งบอกข้อมูลพื้นฐานรวมไปถึงภารกิจหน้าที่ที่อาจารย์ได้ทำหรือตำแหน่งงานในโรงเรียนการศึกษาพุทธบละเอียดครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับผมชื่อนายปรีชาวรสารนะครับจบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตดนตรีศึกษาจากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานีนะครับก็สอนดนตรีมาตั้งแต่เริ่มการทำงานนะครับปัจจุบันนี้ดูแลงานดนตรีที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด101นะครับตั้งแต่เริ่มมาปฏิบัติงานจนถึงปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีสากลเบื้องต้นตามอ่า พื้นถิ่นที่นักเรียนมีความสนใจครับครับทีนี้ในภารกิจแล้วก็ปฏิภาณของโรงเรียนที่ตั้งไว้คือเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นมายังไงครับอาจารย์ครับภารกิจและปณิธานของโรงเรียนที่ตั้งไว้ก็คืออยากจะส่งเสริมเด็กนักเรียนตาบอดนะครับที่มีความบกพร่องทางการเห็นอยากจะให้เขาได้มีศักยภาพแล้วก็มีการแสดงออกในทางสร้างสรรค์ในเชิงดนตรีทุกชนิดดนตรีที่เขามีความสนใจแล้วก็มีอุปกรณ์เข้าถึงนะครับทางโรงเรียนก็เลยมีการจัดการส่งเสริมผู้ที่มีความสนใจในดนตรีด้านต่างๆนะครับให้ได้มีทักษะแล้วก็หาเครื่องมืออุปกรณ์ ให้กลุ่มที่มีความสนใจนั้นได้ฝึกประสบการณ์แล้วก็หาครูผู้สอนนะครับมาช่วยส่งเสริมเพื่อให้เขาได้มีศักยภาพแล้วก็ให้เขาได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในทางดนตรีทุกชนิดดนตรีครับครับและอะไรที่เป็นคุณค่าของภารกิจที่อาจารย์สามารถช่วยโรงเรียนได้บ้างครับคุณค่าที่ช่วยโรงเรียนได้ก็คือทุ่มเทความสามารถเต็มศักยภาพนะครับเพื่อให้เด็กได้มีการพัฒนาเพื่อให้บุคคลตาบอดที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาได้พัฒนาศักยภาพด้านดนตรีและมีการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์และท้ายที่สุดเพื่อเป็นการนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตของเขาได้ในการดำรงชีวิตครับ ครับ วิธีการเตรียมความพร้อมในการสอนนักเรียนที่มีความรู้ทางการเห็นจากประสบการณ์การฝึกการใช้การสอนอาจารย์มีวิธีการสอนอย่างไรครับจากประสบการณ์ในการสอน20กว่าปีที่ผ่านมานะครับวิธีการเตรียมความพร้อมหรือเตรียมการสอนเด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นในทุกๆชนิดของดนตรีนั้นนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องเอาความสนใจของนักเรียนนะครับแต่ละชนิดเครื่องดนตรีมาบวกกันก่อนนะครับแล้วก็หาจุดกึ่งกลางระหว่าง ความชอบความสนใจแล้วก็ความใฝ่รู้ของนักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็จะคัดแยกแต่ละกลุ่มออกมาให้อยู่ในความชอบในระดับเดียวกันแล้วหลังจากนั้นเราก็หาเครื่องดนตรีที่นักเรียนชอบมาจัดเป็นกลุ่มเพื่อความสนใจแล้วก็เพื่อความง่ายในการสอนในแต่ละกลุ่มให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ และอะไรเป็นความท้าทายนะครับในการสอนนักเรียนในความรู้สึกในความในประสบการณ์ของอาจารย์อะไรเป็นความท้าทายในการสอนความท้าทายในการสอนเด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องในการเห็นนั้นนะครับค่อนข้างจะมีอุปสรรคแต่ไม่ใช่ปัญหาในการสอนของครูที่บกพร่องทางการเห็นเหมือนกันนะครับความท้าทายก็คือเราจะต้องพาเขาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาไม่รู้เริ่มต้นจากสิ่งที่เขาไม่เป็นให้เขาได้รู้ให้เขาได้เป็นให้เขาได้สัมผัสในสิ่งที่ถูกต้องหรือแนวทางที่ถูกต้องตั้งแต่ท่าทางท่วงทีหรือคุณลักษณะของเครื่องดนตรีอะไรต่างๆเป็นองค์ประกอบหลักเลยให้แนวทางอย่างถูกต้องแล้วก็ให้ทฤษฎีอย่างตรงไปตรงมาและที่สำคัญก็คือใช้สื่อจริงประสบการณ์จริงสอนความท้าทายนั้นก็จะได้รับผลครับ ครับอะไรคือรางวัลของการสอนอาจารย์รางวัลของการสอนก็คือครับความสำเร็จของลูกศิษย์แล้วก็ผลงานที่เกิดขึ้นในการสอนของลูกศิษย์ในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีความสำเร็จแล้วก็มีผลงานการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์กิจกรรมในรูปแบบต่างๆเด็กเล่นได้เด็กแสดงออกได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมที่เป็นสื่อสะท้อนให้กำลังใจนะครับเป็นการกระตุ้นเตือนว่า เด็กตาบอดนั้นถ้าได้รับการพัฒนาที่ถูกทางก็คือเขาแสดงออกอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพได้นี่คือรางวัล
ที่ดีใจที่สุดของผม ใช่ ค เป็ รั น บ ความสำเร็จของนักเรียนนะครับ ใช่ครับ สำหรับการเรียนการสอนดนตรีนั้นเนี่ยนะครับมีประเด็นหนึ่งที่ต้องมีหลายๆประเด็นที่จะต้องสอบถามเด็กในโรงเรียนทุกคนเนี่ยนะครับมีโอกาสมาเรียนในวิชาดนตรีมีโอกาสไหมครับมีโอกาสและมีโอกาสอย่างไรบ้างครับ เด็กทุกคนมีโอกาสมาเรียนในวิชาดนตรีทุกคนนะครับ แต่โอกาสการแสดงออกนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสนใจใฝ่แสดงแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวทุกคนมีโอกาสเรียนครับ แต่ว่าทุกคนจะไม่ได้มีโอกาสแสดงออกบนเวทีทุกคนเพราะว่าความสามารถแต่ละคนก็มีความแตกต่างครับ เราต้องคัดเลือกนะครับ ใช่ครับคัดเลือก มีความสามารถขึ้นมาเล่นก่อนแต่นี้ในการจัดการเรียนในการเรียนการสอนดนตรีเป็นอย่างไรแล้วก็หลักสูตรของการสอนหรือวิธีการสอนรวมไปถึงอุปกรณ์การสอนแล้วก็อาจารย์ มีอะไรบ้างนะครับ หลักการสอนดนตรีก็คือสอนตามหลักสูตรของกระทรวงที่กำหนดนะครับ ส่วนการเรียนการสอนแล้วก็การปฏิบัติดนตรีนั้นก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของลูกๆที่จะเรียนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์นะครับเราก็มีนะครับตามศักยภาพแล้วก็ตามความถนัดของดนตรีพื้นถิ่นนะครับ เช่นเราอยู่ภาคอีสานนะครับก็จะมุ่งเน้นไปทางดนตรีพื้นเมืองนะครับหนักกว่าดนตรีสากลเพราะว่าโดยเนื้อแท้ความชอบความถนัดแล้วก็ด้วยวัสดุเครื่องมืออุปกรณ์เราก็หาได้ง่ายนะครับครับแล้วมีการเขาเรียกว่าเรียนพิเศษดนตรีไหมครับหมายถึงว่ามีโรงเรียนได้จัดเรียนพิเศษเพิ่มเติมไหมครับนอกจากที่เราสอนการเรียนพิเศษดนตรีนั้นนะครับอย่างที่ครูปรีชาให้รายละเอียดเบื้องต้นแล้วว่าเราจะคัดกลุ่มที่สนใจจริงๆแล้วก็คัดกลุ่มที่มีความชอบจริงๆนั้นไปเรียนนอกเวลาเพราะว่าโดยเนื้อแท้ปกติแล้วเราก็จะมีวิชาการนะครับส่วนการสอนดนตรีนั้นนะครับเราก็จะคัดกลุ่มคนที่สนใจแล้วก็ไปสอนนอกเวลาหลังเวลาเรียนครับผมครับปกติแล้วนักเรียนมีความสนใจกับการเรียนรู้เขาเรียนรู้ได้อย่างไรนี้ถ้าเขาสนใจที่จะเรียนดนตรีตรงนี้โดยปกติแล้วคนตาบอดส่วนใหญ่จะมีความสนใจในด้านดนตรีครับเขาจะเรียนรู้โดยการ1ผ่านครูผู้สอน2ผ่านเพื่อนๆจากรุ่นต่อรุ่นนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะให้แนวทางแล้วก็จับเอากลุ่มที่สนใจมาติวพิเศษหรือมาจัดทำเป็นวงพิเศษเพื่อทำการแสดงเลยครับครับหรืออาจจะมีเรียนตัวต่อตัวกันบ้างใช่ครับในบางกรณีบางเคสเราที่เราจะต้องต่อเพลงอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับทีนี้ในส่วนของความท้าทายแล้วก็ปัญหาของการสอนทั้งสองลักษณะเนี่ยเป็นคิดว่าเป็นอย่างไรครับปัญหาในการสอนก็คือหนึ่งก็คือเด็กเมื่อเขาลงทุนมาเรียนแล้วบางครั้งนะครับเมื่อเจอทฤษฎีหรือเจอการปฏิบัติที่ยากๆเนี่ยเขาก็จะมีการถอดใจนะครับแล้วก็การสอนก็จะต้องเป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่ครับถ้าเขาถอดใจแล้วเนี่ยเราก็ต้องสิ่งที่ท้าทายก็คือเราก็ต้องสร้างแรงจูงใจเพื่อให้เขาเกิดพลังในการที่จะเรียนแล้วก็เพื่อให้เขาเกิดความสนใจในการที่จะใฝ่หาในการที่จะต่อยอดต่ออันนี้ก็คือสองอย่างมันก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับทั้งสร้างกำลังใจแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เกิดกับผู้เรียนครับครับอยากจะให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนและวิธีการขณะที่ทำกิจกรรมกับนักเรียนขณะที่ทำกิจกรรมนักเรียนนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนตาบอดนั้นไม่สามารถที่จะอ่านโน้ตบนกระดานได้อ่านโน้ตบนบรรทัด5เส้นได้แล้วก็เล่นไปด้วยพร้อมกันนะครับคนตาบอดส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเรียนดนตรีแล้วเราจะเน้นการฟังเสียงและการปฏิบัติจริงเช่นสอนตัวต่อตัวครับไล่โน้ตตัวต่อตัวแล้วก็ให้สัมผัสเครื่องดนตรีจริงๆเพื่อเป็นการทดแทนในการอ่านโน้ตนะครับฝึกฟังเสียงฝึกฟังความแตกต่างแล้วก็ฝึกสมาธิให้เขาเกิดสมาธิแล้วเขาก็จะได้รับการฝึกอย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างไวกว่าเด็กปกติถ้าเขามีความสนใจไม่วอกแวกนะครับอาจารย์สอนดนตรีอะไรให้กับนักเรียนบ้างยกเว้น
คือนอกจากนี้ก็คือจะมีทั้งดนตรีตะวันตกดนตรีไทยเดิมดนตรีอ่าพระราชสำนักดนตรีพื้นบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งเน้นดนตรีพื้นบ้านครับเพราะว่าท้องถิ่นอีสานนั้นดนตรีพื้นบ้านก็จะเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพแล้วก็เป็นที่นิยมของคนในพื้นถิ่นแล้วก็ดนตรีไทยบ้างบางส่วนนะครับพวกขลุ่ยพวกดนตรีไทยบางส่วนที่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็สอนให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็เพื่อเป็นดนตรีทางเลือกนะครับดนตรีสากลเบื้องต้นนะครับแล้วก็สอนให้พวกกลองคีย์บอร์ดกีตาร์อันนี้ก็มีสอนครับครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยนะครับในขณะที่แสดงดนตรีเนี่ยนะครับแสดงในแสดงในสถานการณ์ในสถานที่แสดงในหรือนอกสถานที่นะส่วนใหญ่ที่เราจัดให้นักเรียนแสดงหรือทั้งสองส่วนส่วนใหญ่แล้วจะมีทั้งสองที่นะครับทั้งสองส่วนก็คือในสถานที่เราก็จัดให้นักเรียนแสดงนอกสถานที่องค์กรหน่วยงานต่างๆมาขอความอนุเคราะห์ครับที่เชิญเรามาแล้วก็ไปแสดงให้ตามคำขอต่างใช่ครับๆซึ่งเด็กก็แสดงความสามารถบนเวทีเหมือนกับทั่วๆไปใช่ครับในการเล่นเครื่องดนตรีมีเรื่องของคอนดักเตอร์พวกนี้เนาะครับนะครับในโอกาสใดบ้างที่นักเรียนได้ไปแสดงได้แสดงในโรงเรียนโอกาสที่แสดงในโรงเรียนก็คือเมื่อมีงานประชุมผู้ปกครองนะครับทางโรงเรียนของเราก็แสดงมีการจัดงานกิจกรรมต่างๆปีใหม่ลอยกระทงอย่างเงี้ยนะครับเราก็จัดกิจกรรมบูรณาการพัฒนาการให้ลูกๆของเราได้แสดงออกนะครับในทุกๆกิจกรรมของเราก็จะพยายามส่งเสริมให้นักเรียนของเรามีโอกาสแสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ในทุกๆโอกาสเลยครับครับแล้วก็โอกาสไหนที่เราได้นำนักเรียนไปแสดงนำนักเรียนออกแสดงนอกสถานที่ครับนะครับก็ได้แก่วันคนพิการหรืองานต่างๆที่องค์กรหน่วยงานอื่นร้องขอนะครับในทุกๆโอกาสแล้วก็ให้การสนับสนุนสัมพันธ์ชุมชนเป็นหน้าที่ของผู้บริหารและโรงเรียนที่ต้องออกไปอยู่แล้วนะครับบุญประเพณีประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยในทุกโอกาสเราก็นำลูกๆของเราออกไปแสดงนอกโรงเรียนสถานที่เป็นการร่วมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับใช่ครับเดี๋ยวนี้ในมุมมองของผู้ชมบ้างนะครับมุมมองของผู้ชมเนี่ยที่คนดูมีความรู้สึกชมการแสดงเป็นอย่างไรเท่าที่อาจารย์ได้สังเกตจากพานักเรียนไปแสดงส่วนใหญ่แล้วนะครับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นถึงอ่าศักยภาพของนักเรียนพิการทางด้านการเห็นอยู่แล้วนะครับก็การตอบรับการชื่นชมเสียงตอบรับครับเสียงตอบรับก็คือในค่อนข้างดีนะครับเขาชื่นชมในความสามารถแล้วก็ให้กำลังใจนะครับในเชิงบวกตลอดเมื่อเราออกไปแสดงที่ไหนเราก็ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ชมในเชิงบวกอยู่ตลอดครับเนื่องจากว่าทุกวันนี้คนตาบอดนั้นไม่ใช่คนที่ถูกปิดกั้นโอกาสคนตาบอดก็ได้รับโอกาสทางสังคมอย่างหลากหลาย แล้วก็ได้รับความเมตตาจากบุคคลอื่นที่เห็นถึงพัฒนาการของเขาก็เชิงบวกเยอะครับในการแสดงนะครับครับแล้วนี่มาในส่วนของผู้ปกครองบ้างผู้ปกครองนักเรียนของผู้ปกครองของนักเรียนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับประสบการณ์ในการเรียนและประสบการณ์ในการแสดงดนตรีของนักเรียนนะครับก็จะเป็นเรื่องของมุมมองในทางบวกหรือทางลบอะไรอาจารย์การแสดงออกหรือการให้ความร่วมมือของผู้ปกครองที่นี่นะครับค่อนข้างดีเกือบ100%นะครับเนื่องจากว่าลูกๆเขาได้มีการแสดงออกแล้วก็บางคนนะครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับบริจาคเครื่องดนตรีมาให้ทางโรงเรียนได้ต่อยอดนะครับแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนโอกาสในด้านต่างๆนะครับในเชิงบวกแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆนะครับเมื่อกลับไปอยู่แล้วก็สานต่อแล้วก็ชื่นชมในผลงานของลูกแล้วก็ชื่นชมในผลงานของโรงเรียนที่สามารถส่งเสริมให้ลูกเขาได้มีการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกมากขึ้นกว่าปกติเลยครับครับโอเคครับทีนี้มาดูในส่วนของนักเรียนบ้างนะครับที่เป็นผู้ที่เป็นเป็นนักเรียนแล้วก็ผู้ที่ได้เรียนรู้อุปกรณ์แล้วก็ได้เป็นผู้แสดงเนาะเขามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องของการแสดงความรู้สึกกับท่าทีของการที่เขาได้มีส่วนร่วมในการแสดงในแต่ละครั้งครับอันดับแรกเลยนักเรียนมีความกระตือรือร้นตื่นเต้นแล้วก็มีความตั้งใจนะครับที่จะแสดงออก
ทางด้านดนตรีอย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาก็คือเขาดีใจที่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งและมีโอกาสแสดงได้เหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาแสดงก็คือโอกาสที่เขาจะได้รับนั้นก็ก็ดีแล้วก็เขาก็มีความสุขในการแสดงออกนะครับ ครับแล้วทีนี้ในส่วนของคณะผู้บริหารโรงเรียนนะครับมีการสนับสนุนหรือมีความคิดในการแสดงดนตรีของนักเรียนอย่างไรบ้างสำหรับคณะผู้บริหารโรงเรียนนะครับในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาผู้บริหารโรงเรียนก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้พัฒนาด้านดนตรีไปควบคู่กับด้านอื่นๆโดยที่ไม่มองว่าดนตรีนั้นนะครับคนตาบอดที่ไหนใครๆก็เล่นได้แต่ว่าผู้บริหารมีมุมมองว่าคนเรามีความชอบมีความถนัดต่างกันในเมื่อเด็กมีความสนใจทางด้านดนตรีท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนทั้งงบประมาณแล้วก็อุปกรณ์เครื่องดนตรีที่จะนำพาให้นักเรียนกลุ่มที่มีความสนใจนั้นได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพในเรื่องของดนตรีในทุกๆดนตรีครับครับมาดูในส่วนของความคิดเห็นของชุมชนบ้างนะครับชุมชนได้เห็นการแสดงของนักเรียนเป็นอย่างไรก็คือเขารู้สึกยังไงเขาคิดว่านักเรียนสามารถแสดงดนตรีกระทำได้ สามารถที่ประกอบอาชีพได้ไหมหรือสามารถที่จะเป็นตัวแทนของชุมชนในการแสดงวัฒนธรรมหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับครับสำหรับชุมชนโดยรอบที่เราได้ไปสัมพันธ์ชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านหรือองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับชุมชนโดยรอบนั้นก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับในการออกไปแสดงความสามารถของลูกๆนักเรียนของเราในแต่ละครั้งในแต่ละงานนะครับชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาสกับลูกๆของเรานะครับเมื่อมีงานที่ไหน ชุมชนก็ร้องขอทำหนังสือมาถึงผู้บริหารนะครับแล้วก็ชุมชนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสะพานสร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างคนปกติกับคนในชุมชนให้มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันและชุมชนก็เป็นส่วนสนับสนุนให้เด็กมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตแล้วก็แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์อย่างเต็มรูปแบบในทุกๆโอกาสครับครับในการนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์ปรีชาวรสารนะครับที่ตอบคำถามต่างๆนะครับในส่วนของโครงการที่ได้ทางผู้สนับสนุนได้จัดให้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่คิดว่าเป็นการพัฒนากลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้พิการทางการเห็นนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับครับขอบพระคุณครับผม